สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สารแหน่สตอรี่คุณเชื่อเรื่องผีกลางวันแสกๆไหมครับไม่ใช่ผีที่หลอกให้กลัวแต่เป็นสัมภเวสีที่คอยสูบเลือดสูบเนื้อและขโมยผลงานของคุณไปต่อหน้าต่อตาวันนี้เรามีจดหมายจากคุณศพเดินได้กราฟิกดีไซเนอร์ที่ต้องสังเวยวิญญาณให้โปรเจกต์100 ล้านเรื่องมันมีอยู่ว่าย้อนกลับไป3 วันก่อนพรีเซนต์งานใหญ่เฟิร์สไม่ได้แค่นั่งทำ PowerPoint หน้าคอมพิวเตอร์ครับแต่จิตวิญญาณของเขากำลังหลอมรวมสติปัญญาหยาดเหงื่อและอายุไขสร้างเป็นมาสเตอร์พีซเฟิร์สไม่ได้นอนมา72 ชั่วโมงเพื่อปั้นโปรเจกต์นี้ให้ไร้ที่ติและแล้วดาบ Excalibur ของมนุษย์เงินเดือนก็เสร็จสมบูรณ์เฟิร์สพร้อมแล้วที่จะนำผลงานชิ้นนี้ไปถวายแด่บอสในห้องประชุมเพื่อแลกกับการเลื่อนขั้นวินาทีตัดสินชะตามาถึงครับบอสจ้องมองผลงานแล้วเอามือทุบโต๊ะดังปังก่อนจะตะโกนด้วยเสียงสั่นเครือแห่งความปิติว่าสุดยอดไอเดียนี้มันอัจฉริยะโบนัสปลายปีต้องมาแล้วใครเป็นคนคิดไอเดียนี้แต่วินาทีที่เฟิร์สกำลังจะอ้าปากรับความดีความชอบสัมภเวสีก็ปรากฏตัวครับและนั่นคือพี่เทพรุ่นพี่ที่ไม่เคยโผล่หัวมาตอนปั่นงานแต่มาโผล่เอาตอนพรีเซนต์พี่เทพยิ้มกริ่มโชว์ฟันขาวสะท้อนแสงแล้วพูดด้วยน้ำเสียงหล่อเหลาปานพระเอกละครหลังข่าวว่าโปรเจกต์นี้ผมเป็นคนไกด์ไดเรคชั่นให้เฟิร์สเองครับบอสเราอดหลับอดนอนทำด้วยกันมาเฟิร์สเป็นคนลงแรงส่วนผมเป็นคนวางกลยุทธ์ครับขอหยุดเวลาชั่วคราวครับนี่คือปรากฏการณ์ทางสังคมที่เรียกว่า corporate parasitism หรือปรสิตองค์กรคนพวกนี้ฉลาดพอที่จะไม่ทำงานแต่ฉลาดกว่าในการพรีเซนต์ตัวเองพวกเขาใช้คำสวยหรูอย่างดูภาพรวมวางกลยุทธ์เพื่อปล้นเครดิตคนทำงานหนักเฟิร์สกำลังจะร้องไห้แต่ช้าก่อนครับกฎเหล็กข้อหนึ่งของการขโมยของคนอื่นคือคุณไม่มีวันรู้วิธีใช้มันภาพตัดมาที่บอสครับจู่ๆบอสก็ขมวดคิ้วชี้ไปที่กราฟบนจอแล้วถามเจาะลึกทะลุแกนโลกว่าเยี่ยมมากเทพงั้นพี่ขอถามลึกนิดหนึ่งตรงสมการ ROI หน้า42เนี่ยโครงสร้างตัวแปรมันมายังไงอธิบายให้บอร์ดฟังหน่อยบอสยิงคำถามเทคนิคระดับลึกพี่เทพผู้ไม่เคยแตะไฟล์งานถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้มเหงื่อแตกพลักไหลเป็นน้ำตกในแองกาล่าลูกแก้วแห่งผลงานกลายร่างเป็นระเบิดเวลาพี่เทพอึกอักตอบไม่ตรงคำถามแถจนสีข้างถลอกส่งสายตาวิงวอนให้เฟิร์สช่วยแต่เฟิร์สแค่ยิ้มมุมปากจิบน้ำเย็นๆแล้วสายหน้าช้าๆและบึ้มบทสรุปของคดีนี้ก็คือ การทำงานหนักเป็นสิ่งสำคัญครับแต่การทำให้คนอื่นรู้ว่าเราทำงานหนักก็สำคัญไม่แพ้กันอย่าปล่อยให้ความเกรงใจมาทำร้ายตัวเองครั้งหน้าที่โดนปาดผลงานไม่ต้องโวยวายให้เสียสติครับแค่โยนใหม่ปล่อยให้ผีปาดผลงานอธิบายงานในส่วนที่เขาไม่ได้ทำความโง่เขลาของพวกเขาจะเป็นเชือกที่รัดคอพวกเขาเองครับท้ายสารแหน่ส่งท้ายทำงานแทบตายรุ่นพี่ได้หน้าทำงานแทบบ้ารุ่นพี่ได้โปรโมทใครเคยเจอสัมภเวสีปาดผลงานแบบนี้พิมพ์ด่าพิมพ์เล่ามาในคอมเมนต์ได้เลยครับฝากกด Subscribe ช่องร้ายสารแหน่แล้วพบกันใหม่คดีหน้าสวัสดีครับ